รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุขเหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปีเพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชมฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่